กันนะคะกับคุณกฤษ สุวรรณพิบูลจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับแรงที่ขึ้นมารีบาวจาก 1,528 ขึ้นมาถึง 1,569 จุดนะวันนี้จริงๆเขาไม่ได้หยุดแวะพักเลยเขาขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ภาพของการรีบาวกลับขึ้นมาทำให้เรามั่นใจสำหรับการไปต่อได้แค่ไหนคะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า price pattern ของ Set Index เนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งตราบเท่าที่ Set Index นั้นยังสามารถปิดตลาดได้เหนือ 1,554 จุดนะครับ Set Index ที่สามารถปิดตลาดเหนือ 1,554 จุดเนี่ยมันเป็น price pattern ของ Set Index เนี่ยจะอยู่ในช่วงของภาวะ bullish แต่ว่าต้องระวังการปรับตัวลงมาปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดอีกครั้งนึงครับเพราะว่าที่ระดับต่ำกว่า 1,554 จุดprice pattern ของ Set Index นั้นจะกลับเข้าสู่ในภาวะ bearish อีกครั้งหนึ่งประเด็นสำคัญในส่วนของ Set Index เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับว่าการเร่งรีบรีบาวของ Set Index ที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังคงมีการเปิด pricing gap ในกรอบ 1,554 ถึง 1,589 จุดอยู่นะครับโทษทีนะครับการเร่งรีบรีบาวของ Set Index เนี่ยมีการเปิด pricing gap ในกรอบ 1,483 ถึง 1,554 จุดอยู่นะครับโดย pricing gap ที่เปิดเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 1,545.28 จุดมีขนาดความกว้างของแกปดังกล่าวอยู่ที่ 2.14 จุดนั่นหมายความว่านักลงทุนยังสามารถเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับตราบเท่าที่ Set Index เนี่ยยังสามารถรักษาการปิดตลาดไว้ได้เหนือ 1,554 จุดแต่ว่าถ้า Set Index เกิดการปรับตัวลงและปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าrising gap ที่เปิดไว้ที่ 1,545.28 จุดนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการปิดก่อนนะครับประเด็นสำคัญต่อมาก็คือว่าการรีบาวของ Set Index เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำให้จุด weekly sell signal ครั้งใหม่ของ Set Index เนี่ยเกิดการขยับตัวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยจุด weekly sell signal ของ Set Index นั้นอยู่ที่ 1,509.98 จุดการปิดตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้จุด weekly sell signal ของ Set Index เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ 1,539.91 จุดนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้า price pattern ของ Set Index ในเวลานี้เนี่ยยังคงอยู่ในภาวะ bearish แต่ไม่สามารถที่จะกลับมาเกิด daily buy signal ครั้งใหม่ด้วยการปิดตลาดเหนือ 1,589.29 จุดได้สำเร็จเนี่ยโอกาสที่ Set Index เนี่ยจะปรับตัวลงมาปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดอีกครั้งเนี่ยมีสูงนะครับเพราะว่านอกจากจะลงไปปิด pricing gap ที่เปิดไว้ที่ 1,545.28 จุดแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่ price pattern ของ Set Index เนี่ยจะกลับมาเกิดความอ่อนแอในระยะกลางเพิ่มเติมเข้ามาหากปิดตลาดในรายสัปดาห์ต่ำกว่า 1,539.91 จุดซึ่งจะทำให้ price pattern ของ Set Index เกิดทั้ง daily และ weekly sell signal ครั้งใหม่ครับการที่ก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะครับณตอนนี้ครับการที่สัญญาณขายขยับขึ้นไปแล้วไปใกล้กับ 1,554 นี่คือจุดที่คุณกฤษบอกว่าถ้ารอบนี้ลงมาแล้วหลุด 1,554 อันนี้สัญญาณจะดูน่ากังวลใจมากขึ้นนะครับคือ Set Index ที่รีบาวนะครับยังต้องบอกว่ารีบาวขึ้นมาของ Set Index เนี่ยไม่ได้ทำให้ price pattern ของ Set Index กลับมาเกิด daily buy signal ครั้งใหม่ครับจุด daily buy signal ของ Set Index ปัจจุบันอยู่ที่ 1,589.29 จุดนั่นหมายความว่ารอบนี้เนี่ยต้องดูการเคลื่อนไหวของ Set Index ให้ดีๆนะครับเพราะว่าในกรณีที่ Set Index เนี่ยยังมีความแข็งแกร่งในการรีบาวจากการที่ยังสามารถปิดตลาดใน 1,554 จุดเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ย Set Index ต้องเบรก 1,589.29 จุดเพื่อทำให้กลับมาเกิด daily buy signal ครั้งใหม่ให้ได้แต่ถ้า Set Index ทำไม่ได้สิ่งที่ควรจะต้องระวังก็คือว่าการลงมาปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่นอกจากจะลงไปปิด rising gap ที่เปิดไว้ในกรอบ ในกรอบ 1,483 ถึง 1,554 จุดแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่ Set Index เนี่ยจะเกิด price pattern ที่กลับมาเกิด weekly sell signal ครั้งใหม่หาก Set Index ปิดตลาดรายสัปดาห์ต่ำกว่า 1,539.91 จุดซึ่งจุด weekly เนี่ยได้ยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าณตรงนี้เนี่ยเรายังคงแนะนำอย่างนี้นะครับว่าตราบใดที่ Set Index ยังรักษาการปิดตลาดใน 1,554 จุดนักลงทุนยังสามารถเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้แต่หาก Set Index เกิดการม้วนตัวกลับและปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้จะเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นของ Set Index นักลงทุนเนี่ยควรจะหาโอกาสในการขายลดพอร์ตออกไปครับ
การลงทุนนะคะที่อิงกับเซ็ตแต่ว่ามาดูในหุ้นรายตัวบ้างดีกว่าว่าถ้าดูเป็นรายตัวแล้วสัญญาณที่เกิดขึ้นนั้นบอกเรายังไงบ้างนะคะตัวแรกที่คุณผู้ชมถามมาคือตัวของ BEM ค่ะคุณกฤษมองยังไงกับ BEM คะครับในส่วนของตัว BEM เนี่ยนะครับก็หลังจากที่พักตัวมาพอสมควรนะครับปัจจุบันเนี่ยก็กลับมาเกิดสัญญาณซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับจริงแต่ว่าสัญญาณซื้อเนี่ยก็ยังคงมีความไม่แข็งแรงมากนักเราให้เพิ่มเป้าหมายเบื้องต้นสำหรับตัว BEM เนี่ยรอบนี้อยู่ที่7.70 ครับการอ่อนตัวลงมาในวันนี้เนี่ยยังคงเป็นโอกาสในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับหุ้นตัวนี้ได้ต่อครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเมื่อวันศุกร์เป็นแท่งเขียวยาวขึ้นมานะคะเมื่อวานนี้มีไฮก็จริงแต่เป็นแท่งแดงวันนี้ครึ่งวันเช้าเป็นแท่งแดงคุณกฤษบอกว่าสัญญาณซื้อได้กลับมาแล้วสัญญาณซื้อระยะสั้นกลับมาแล้วครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยถ้าจะเล่นเก็งกำไรสำหรับหุ้นตัวนี้เนี่ยยังเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเก็งกำไรนะครับโดยที่ว่าให้เป้าหมายระยะสั้นไว้ที่7.75 ครับ7 บาทแถวๆบริเวณ7.70 7.75เนี่ยเล่นเก็งกำไรระยะสั้นก็ทำกำไรระยะสั้นแถวๆตรงนี้ก่อนนะครับค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะต่อกันที่ BLA ล่ะคะน่าซื้อไหม BLA ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่เราแนะนำมาโดยตลอดในช่วงของหุ้นฟันธงภาคบ่ายนะครับก็ตราบใดที่ตัว BLA ตัวนี้ก็ยังน่าสนใจนะครับไพร์แพทเทิร์นของตัว BLA เนี่ยมีความแข็งแกร่งในแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเกิดทั้ง Daily Weekly และ Monthly Buy Signal เป้าหมายสำคัญของการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่บริเวณ55 บาทครับตราบใดที่ตัว BLA ยังสามารถยืนปิดตลาดได้เหนือ51.50 เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นขึ้นไปทดสอบเป้าหมายสำคัญที่บริเวณ55 บาทได้ครับค่ะซึ่งปิดครึ่งวันเช้ายืนอยู่ที่51.75นี่คือตัวเลขที่ยังโอเคครับไม่ปิดตลาดต่ำกว่า51.50เป็นใช้ได้นะครับในรอบนี้ของตัว BLA แล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งนะครับจากแนวโน้มขาขึ้นโดยเฉพาะที่ตัวไพร์แพทเทิร์นในส่วนของรายมันเนี่ยยังเป็น buy signal อยู่ค่ะแต่เนื่องจากมันใกล้มากกับจุดที่คุณเจบอกว่าที่มันยืนเหนือก็คืออีกนิดเดียวเองคืออีก25 ทางระหว่างวันก็ลงไปเทสด้วย51.50 ใช่ครับถ้าเกิด51.50 รับไม่อยู่วันนี้ภาพบวกจะลดน้อยลงไปแล้วต้องมีการคัดไหมคะก็ไม่ถึงต้องคัดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดออกไปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดความอ่อนแอในระยะสั้นโดยเป้าหมายในการอ่อนตัวลงเนี่ยถ้ายืน51.50 ไม่ได้เนี่ยน่าจะเบื้องต้นเนี่ยน่าจะลงไปปิด rising gap ที่เปิดไว้แถวๆบริเวณ50.50 ก่อนครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจากตัว candlestick แล้วเนี่ยจะเห็นว่า price pattern ของตัว BLA นั้นเนี่ยไม่เกิดการทำ lower low นะครับแต่เกิดการทำ higher high ในระหว่างวันไปเรียบร้อยแล้วก็เชื่อใจได้ว่าวันนี้น่าจะสามารถรักษายืนปิดตลาดเหนือ51.50 ได้ครับค่ะต่อที่ซุปเปอร์ค่ะถ้าจะรับที่เท่าไหร่ดีคะหาจังหวะรับเลยครับหุ้นตัวนี้ถือว่าเกิดการฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับการตัวซุปเปอร์นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า price pattern เนี่ยเกิดการปรับตัวลงมาตลอดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเกิดสัญญาณซื้อในรายวันไปเรียบร้อยแล้วจากการทำ higher high นะครับประเด็นก็คือว่าอย่างที่บอกครับหุ้นตัวนี้เนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีการเปิด rising gap ในวันที่13 ตุลาปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่1.20 นะครับแล้วก็เกิดการปรับตัวลงมาที่ผ่านมาเนี่ย price pattern ลงไปปิด rising gap ไปเรียบร้อยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเกิดการทำ higher high เป้าหมายเบื้องต้นของในส่วนของตัวซุปเปอร์เนี่ยเป้าหมายเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ1.50 ก่อนนะครับการอ่อนตัวลงมาหรือว่าแถวๆบริเวณนี้แหละครับ1.30 1.31เนี่ยเป็นจังหวะโอกาสในการเข้าไปซื้อนะครับ price pattern ในระหว่างวันเกิดการทำ higher high ไปเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็มีสัญญาณการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงเล่นเก็งกำไรระยะสั้นก็1.50 เป็นจุด take profit ครับอันนี้คือภาพของการลงมาปิดเพิ่งเห็นว่ามันมีซึ่งวันนั้นเป็นแท่งเขียวด้วยแต่ว่าปลายหางเนี่ยลงมาปิดพอดีเรียบร้อยแล้วครับที่1.20 นะคะนะครับแล้วก็วันนี้เกิดการทำ higher high ด้วยถ้าเกิดว่ายืนปิดตลาดวันนี้เนี่ยได้เหนือ1.30ยืนปิดตลาดที่1.30 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเกิดการทำ higher high แล้วก็ price pattern จะกลับมาเกิดสัญญาณซื้อในระยะสั้นนะครับตัวนี้เป็นจังหวะในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นเนื่องจากว่าครึ่งวันแรกเนี่ย price pattern เกิดการทำ higher high ไปในระหว่างวันไปเรียบร้อยแล้วก็มีสัญญาณการฟื้นตัวระยะสั้นครับเป้าหมายอย่างที่บอกครับ1.50 หาจังหวะเก็บตรงนี้น่าสนใจครับค่ะ
SNC น่าสนใจไหมคะน่าสนใจครับเป็นอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับSNC เนี่ย price pattern เนี่ยมีการฟื้นตัวชัดเจนเหมือนกันนะครับก็เกิดสัญญาณซื้อในรายวันนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมดูจริงๆ SNC ก็มีหลายชิ้นจับนะจริงๆตัวนี้ไม่ต้องกังวลใจเขาจะหมดดีกว่าคือ rising cap เนี่ยก็เป็นความกังวลใจครับเพียงแต่ว่าเราถ้าเกิดว่าจะพูดถึงrising cap เนี่ยมีการเปิดไว้ก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูประกอบด้วยว่า price pattern ของหุ้นนั้นๆเนี่ยมันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยการเปิด rising cap ก็ยังไม่มีความน่าห่วงนะครับ ตราบใดที่ยังไม่เกิดสัญญาณขายเนี่ยในส่วนของตัว SNC เป็นอย่างนี้นะครับ price pattern เนี่ยความแข็งแรงเนี่ยเกิดสัญญาณซื้อในรายเดือนในรายสัปดาห์แล้วก็ในรายวัน price pattern อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับจริงแต่ว่าตรง rising gap เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สบายใจเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้แต่ผมก็จะบอกว่า rising gap เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาตราบเท่าที่ price pattern เนี่ยยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหุ้นตัวนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปต่อประเด็นสำคัญก็คือว่าในส่วนของหุ้นตัวนี้เนี่ยขึ้นมาชนบริเวณแนวต้านแล้วนะครับแถวๆบริเวณ17 บาท 30พูดง่ายๆว่าถ้าสามารถเบรกเหนือ17 บาท 30ไปได้เนี่ยเป้าหมายต่อไปเนี่ยน่าจะขึ้นไปลุ้นทดสอบแถวๆบริเวณ19 บาท 90แต่ถ้าเบรก17 บาท 30ไปไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะปรับฐานเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็ในระหว่างวันเนี่ยถ้าไปดูวันนี้เนี่ยก็เกิดการทำไฮเออร์ไฮแล้วก็ระดับปิดในช่วงภาคเช้าเนี่ยก็ยังสามารถยืนเหนือ17 บาท 30ไปได้ก็มีโอกาสครับเหนือ17 บาท 30ยังพอมีลุ้นที่ไปทดสอบแถวๆบริเวณ19 บาท 90ครับสำหรับหุ้นตัวนี้ภาพของแนวโน้มขาขึ้นของ S&P ทำให้ความกังวลเรื่องของการปิดลงมาปิดอะไรซึ่งตอนนี้ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆยังไม่น่าจะเกิดขึ้นยิ่งถ้าเกิดว่าตัว S&P เนี่ยปิดตลาดวันนี้เหนือ17 บาท 30ได้เนี่ยมันเป็นการเบรกแนวต้านสำคัญแนวต้านแรกนะครับถ้าเบรกไปได้เนี่ยเป็น17 บาท 40ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่แนวต้านเนี่ยที่17 บาท 30ที่เคยเป็นแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งยืนเหนือ17 บาท 30ก็จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ครับ17 บาท 40ถึง19 บาท 90แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบเป้าหมายเบื้องต้นแถวๆบริเวณ19 บาท 90ครับสำหรับหุ้นตัวนี้ครับค่ะ CHG ราคาน่าซื้อไหมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เกิดการฟื้นตัวนะครับในส่วนของตัว CHG เนี่ย price pattern เนี่ยก็ดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าเป็นการฟื้นตัวในระดับที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยแนวต้านสำคัญของตัว CHG เนี่ยจะอยู่ที่สั้นๆเนี่ยจะอยู่ที่2 บาท 60ถ้าเบรก2 บาท 60ไปได้เนี่ยมีโอกาสไปทดสอบเป้าหมายสำคัญเนี่ยแถวๆบริเวณ2 บาท 86เพราะฉะนั้น2 บาท 60ตรงนี้เป็นเกณฑ์สำคัญนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีหุ้นตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้ารอการเบรก2 บาท 60เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรเก็งกำไรระยะสั้นได้มากกว่าณตรงนี้เนี่ยมันจะตันๆแถวๆบริเวณ2 บาท 60ครับก็ให้เบรก2 บาท 60ก่อนแล้วค่อยเข้าแม้ว่าจะเห็นเริ่มที่จะเห็นแท่งเขียวๆมีวอลุ่มยังไม่ต้องนะคะเพราะมันใกล้เขาเรียกอะไรใกล้เป้าหมายแรกซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเบรกไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการพักฐานนะครับคือถ้าเกิดว่าเราให้คอนเฟิร์มเนี่ยรอเบรกด้วยการปิดตลาดเหนือ2 บาท 60ได้เนี่ย2 บาท 60ก็จะกลายเป็นแนวรับสำคัญแล้วก็เป้าหมายเบื้องต้นเนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ2 บาท 72แล้วก็2 บาท 86เหมาะที่จะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นครับสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะ PTG ราคามีอยู่ที่26 บาททำยังไงดีคะ PTG ใช่ไหมครับค่ะสำหรับตัวนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการพักฐานอยู่นะครับ price pattern เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็หุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยลงมาปิด rising gap ที่เปิดไว้ในวันที่13ตุลาคมปีที่ผ่านมาหุ้นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มีแถมด้วยวันที่13ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย PTG มีการเปิด rising gap อยู่ที่26 บาทปัจจุบันเนี่ยลงมาปิด rising gap ที่เปิดไว้เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับแต่ว่า price pattern ยังอยู่ในช่วงของการสร้างฐานนะครับยังคงมีความไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับสำหรับการที่มีหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ยถ้ายังมีหุ้นตัวนี้อยู่คงต้องรอลุ้นการปิดตลาดในรายเดือนเป็นสำคัญนะครับ
ทิร์นของ TTT เนี่ยจะกลับมาเกิด monthly sell signal ครั้งใหม่ซึ่งบอกว่าแนวโน้มขาขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยได้ยุติลงไปเรียบร้อยแล้วต้องดูการปิดตลาดในรายเดือนว่าถ้าปิดตลาดรายเดือนต่ำกว่า26 บาทนี่ดูท่าทางจะเริ่มไม่ค่อยดีเลยสำหรับหุ้นตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคือคงต้องรอดูว่าอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยจะยืนอยู่ได้ไหมแล้วก็ปิดตลาดในรายเดือนในเดือนมีนาที่จะถึงในเดือนนี้นะครับสามารถที่ยืนปิดตลาดที่26 บาทขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยตรงนี้อาจจะต้องหาจังหวะในการเปลี่ยนหุ้นหรือว่า stop loss ไป